ทูเทียนหลอมรวมตัวเองเข้ากับธรรมชาติดำเนินชีวิตเรียบง่ายที่เธอคุ้นเคยมานานป่าเขียวขจียังคงเป็นที่ที่เธอกลับไปทุกวันที่มีลำธารไหลรินผ่านรอยแยกของหินที่มีต้นไม้หนาที่ยื่นปกคลุมท้องฟ้ามอบความรู้สึกสงบท่ามกลางธรรมชาติอันกว้างใหญ่ด้วยผ้าคลุมศีรษะที่มัดเรียบร้อยเสื้อผ้าสีจางตามกาลเวลาเธอค่อยๆเดินไปตามทางเล็กๆที่คุ้นเคยสายตาจับจ้องมองหาหอยตัวเล็กๆที่ซ่อนตัวใต้ใบไม้ผุและมอสีเขียววันแบบนี้เมื่อดวงอาทิตย์เพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้าทูเทียนออกจากบ้านเล็กๆของเธอพกตะกร้าไผ่เรียบง่ายและมีเล่มเล็กติดตัวใต้พุ่มไม้หนาที่ยื่นเธอค้นหาหอยที่เกาะแน่นกับลำต้นหรือหลบอยู่ในดินชื้นอย่างระมัดระวังงานนี้ไม่ง่ายต้องใช้ความอดทนและความพิถีพิถันถึงจะเก็บได้พอไปขายที่ตลาดแต่สำหรับเธอมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตงานหนักแต่ก็มอบความสุขและอิสรภาพให้เธอดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแสงแดดลอดผ่านใบไม้สร้างแสงระยิบระยับบนพื้นดินตะกร้าของทูเทียนค่อยๆเต็มไปด้วยหอยตัวเล็กๆที่เป็นรายได้หลักของเธอแม้เงินจากการขายหอยจะไม่มากแต่ก็เพียงพอสำหรับชีวิตเรียบง่ายของเธอไม่ต้องการความหรูหราไม่ต้องการสิ่งของมากมายแค่ได้ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติซึมซับความสงบของป่าเขาในแต่ละวันก็เพียงพอแล้วหลังจากเก็บเกี่ยวจนพอทูเทียนหาบตะกร้าออกไปที่ตลาดอย่างระวังมันเป็นตลาดเล็กๆริมถนนที่ชาวบ้านมารวมตัวซื้อขายของป่าเท่าที่เลือกมุมเล็กๆปูผ้าลงจัดวางหอยตัวโตที่เพิ่งจับมาให้เรียบร้อยเธอรอคอยลูกค้าประจำที่แวะมานั่งได้ไม่นานมีชาย2 คนเดินมาถามเธอหอยนี่กิโลละเท่าไหร่ทูเทียนตอบทันทีกิโลละ20 บาทค่ะพี่บางคนซื้อไปนิดหน่อยเพื่อทำแกงบางคนซื้อเยอะเพื่อเอาไปขายต่อในเมืองแม้จะไม่ร่ำรวยแต่เธอพอใจกับชีวิตของตัวเองชีวิตที่ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องแย่งชิงมีแค่ความสงบและอิสรภาพทูเทียนรู้ว่าชีวิตแบบนี้ไม่ง่ายแต่เธอไม่เคยรู้สึกท้อแท้ทุกวันที่ผ่านไปคือวันที่เธอได้อยู่กับธรรมชาติหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์ฟังเสียงนกร้องและสัมผัสความอบอุ่นของแสงแดดสำหรับเธอนั่นคือความสุขที่แท้จริงช่วงเที่ยงแดดจ้าสาดแสงเจิดจ้าลงบนถนนดินครุขระทวนนั่งหลังพวงมาลัยขับรถพาลินไปที่ไซต์งานลินน้องสาวของเขานั่งข้างๆปากผู้ไม่หยุดเล่าเรื่องที่เจอมาในวันนี้พี่ชายวันนี้หนูเจอเด็กผู้หญิงขายของน่ารักมากเลยหนูยังช่วยคุณยายคิดเงินด้วยนะตวนยิ้มขับรถไปพร้อมฝั่งน้องจู่ๆบนถนนพวกเขาเห็นกลุ่มคนมุงกันอยู่รุมล้อมชายคนหนึ่งจากระยะไกลตวนจำได้ว่าเป็นเชียนสามีเก่าของทูเทียนที่กำลังถูกกลุ่มอันธพาลขวางทางแกกล้าจะนี่หรอเชียนชายร่างใหญ่คว้าเขาเสื้อเขียนขณะที่คนอื่นๆยืนข่มขู่รอบๆเขียนมองไปรอบตัวเสียงสั่นฉันจะจ่ายขอเวลาอีกหน่อยทุวานไม่รอช้าจอดรถข้างทางเดินลงมาสายตาเย็นชามองกลุ่มคนตรงหน้าเกิดอะไรขึ้นเขาถามเสียงทุ้มต่ำแต่ทรงพลังอันธพาลคนหนึ่งหันมาขมวดคิ้วไม่ใช่เรื่องของแกอย่าเสือกเตโต้ตวนเดินเข้าไปอย่างสงบสายตาคมกริบเขาเป็นหนี้พวกแกเท่าไหร่หัวหน้ากลุ่มรีตามองทูลรู้ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาไม่เยอะแค่ไม่กี่10 ล้านถ้าวันนี้ไม่จ่ายอย่าหวังจะได้อยู่นิ่งๆตวนคิดครู่หนึ่งแล้วหยิบโทรศัพท์สั่งโอนเงินหลังยืนยันว่าเงินเข้ากลุ่มอันธพาลมองชีนอีกครั้งและเดินจากไปเชียนถอนหายใจมองตวนด้วยความงุนงงขอบคุณแต่ทำไมถึงช่วยผมตวนตอบเย็นๆผมไม่ได้ช่วยคุณผมแค่ไม่อยากให้มีเรื่องวุ่นวายที่นี่พูดจบตวนเดินกลับไปที่รถขับต่อไปยังถ้ำของทูเทียนตอนนั้นทีเทียนกำลังเดินกลับถ้ำและเห็นเทียนยืนอยู่หน้ากระท่อมเขายิ้มฝืดเสียงหวานดีนอันมาหาเธออันรู้ว่าตัวเองผิดแล้วกลับบ้านเถอะอันจะเปลี่ยนแปลงทูเทียนกำมือแน่นแกยังมีหน้ามาที่นี่อีกหรอหลังจากทุกอย่างที่แกทำกับฉันเชียนยิ้มแห้งๆเดินเข้าใกล้แต่ขณะนั้นทวนและลินปรากฏตัวเธอไม่ใช่เมียคุณอีกแล้วอย่ารบกวนเธอตวนพูดด้วยน้ำเสียงเข้มเชียนมองทวนสายตาคล้ำลงแต่สุดท้ายก็เดินจากไปทูเทียนถอนหายใจมองไปที่ตวนหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนี่เป็นครั้งแรกในรอบนานที่เธอรู้สึกว่ามีคนยืนข้างเธอจริง
ในขณะนั้นซีโอตวนมาถึงบ้านของทิวเทียนและเยี่ยมเธอแต่ไม่พบเธออยู่เขาถามชาวบ้านแถวนั้นและรู้ว่าเธอกำลังขายของที่ตลาดเขาจึงตัดสินใจเข้าไปในถ้ำเพื่อรอเธอกลับมาเย็นย่ำแสงแดดจางลงบนท้องฟ้าทอดสีส้มอบอุ่นลงบนเทือกเขาทิวเทียนกลับมาถึงถ้ำหลังจากวันอันเหนื่อยล้าวันนี้เธอขายหอยหมดตะกร้าแต่จิตใจยังหนักอึ้งจากเหตุการณ์ที่เจอชินเมื่อถึงบ้านเธอตกใจเมื่อเห็นตวนเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวที่เปื้อนฝุ่นเล็กน้อยหลังจากทำงานมาทั้งวันมือถือถุงเล็กๆสายตามองเธอด้วยความครุ่นคิดผมรอคุณมานานแล้วตวนพูดขึ้นเสียงไม่ดังมากแต่เพียงพอที่จะดึงเธอออกจากห้วงความคิดทูเทียนประหลาดใจเธอไม่เคยคิดว่าคนอย่างตวนจะมาหาเธอถึงที่นี่คุณมาที่นี่ทำไมเธอถามสายตายังเผยความระวังทวันเดินเข้าไปใกล้วางถุงลงข้างๆและนั่งลงบนก้อนหินผมเห็นคุณอยู่ที่นี่ลำบากคุณต้องการอะไรไหมทูเทียนสายหน้าเธอชินกับชีวิตแบบนี้ชินกับการพึ่งตัวเองไม่ต้องการความสงสารจากใครฉันไม่เป็นไรไม่ต้องการอะไรทอนนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วหยิบเงินกองหนึ่งวางตรงหน้าเธอรับไปเถอะไม่ใช่การให้ทานแค่ช่วยนิดหน่อยทิวเทียนชะงักเธอมองเงินตรงหน้าหัวใจรู้สึกอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูกฉันรับไม่ได้เสียงเธอแน่วแน่ทวันเลิกคิ้วสายตายังคงนิ่งสงบเหมือนเดิมไม่ใช่แค่คุณผมช่วยทุกคนแบบนี้คิดซะว่าผมกำลังทำความดีคำพูดของเขาทำให้ทูเทียนรู้สึกสะท้อนใจที่แท้เธอก็เป็นแค่คนแปลกหน้าคนหนึ่งในรายชื่อคนที่เขาเคยช่วยเธอมองเขาแล้วค่อยๆดันเงินกองนั้นกลับไปฉันรับไม่ได้จริงๆฉันดูแลตัวเองได้ทวนไม่บังคับต่อเขายิ้มเบาๆรอยยิ้มที่หายากแต่มีความหมายงั้นก็แล้วแต่คุณแต่ถ้ามีอะไรลำบากบอกผมได้พูดจบเขาลุกขึ้นจัดหมวกนิรภัยบนศีรษะเวลาเหลือไม่มากเขาต้องกลับไปจัดการงานก่อนจากไปเขามองเธออีกครั้งสายตาเหมือนอยากพูดอะไรแต่ไม่เอ่ยออกมาเมื่อทวนจากไปเงาของเขาค่อยๆหายไปตามทางคดเคี้ยวทิ้งทูเทียนไว้คนเดียวข้างกองไฟเล็กๆเธอมองตามแล้วถอนหายใจหันกลับไปก่อไฟย่างปลาที่เธอจับมาได้ก่อนหน้านี้กลิ่นปลาย่างฟุ้งไปในอากาศแต่ในใจเธอยังคงวุ่นวายอยู่บ้างเช้าตรู่ที่เทียนออกจากถ้ำบนไหล่สะพายตะกร้าไผ่เก่าเธอยังคงดำเนินชีวิตประจำวันของตัวเองเงียบๆขยันและไม่หยุดหาเลี้ยงชีพวันนี้เธอตัดสินใจขึ้นป่าไปเก็บกล้วยใบกล้วยเขียวขจีปกคลุมมุมหนึ่งของท้องฟ้ากล้วยสุกสีเหลืองทองโผล่ออกมาใต้แสงแดดยามเช้าเธอตัดกล้วยแต่ละหวีอย่างระวัดระวังวางเรียงในตะกร้าอย่างเป็นระเบียบแม้ชีวิตจะโหดร้ายแต่เธอไม่เคยยอมแพ้มือที่หยาบกร้านของเธอตัดกล้วยสุกอย่างคล่องแคล่วจัดเรียงลงในตะกร้าไผ่อย่างดีงานนี้อาจเหนื่อยแต่เป็นหนทางหาเลี้ยงชีพเดียวที่เธอมีช่วยให้เธอดำรงชีวิตเรียบง่ายท่ามกลางป่าเขาเธอหาบตะกร้าที่หนักอึ้งลงบ่าเดินช้าๆตามทางเล็กไปยังตลาดวันนี้แดดแรงกว่าปกติเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากแต่เธอยังคงก้าวต่อไปอย่างอดทนในอีกมุมหนึ่งของตลาดซีโอตวนปรากฏตัวเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวท่าทางยังคงนิ่งสงบเช่นเคยเขาเดินเข้าไปในร้านขายของชำใกล้ๆมองไปรอบๆเพื่อดูว่าต้องซื้ออะไรคิดอยู่นานสุดท้ายเขาตัดสินใจซื้อนมกล่องเขาถามเจ้าของร้านนมกล่องนี้ราคาเท่าไหร่เจ้าของร้านตอบอย่างยิ้มแย้ม50 บาทต่อแพ็คครับเขาซื้อทันที3 แพ็คหลังจากนั้นยืนคุยกับเจ้าของร้านสักพักแล้วขึ้นรถกลับไปที่ตลาดเล็กๆที่ยูเทียนเลือกมุมที่คุ้นเคยปูผ้าเก่าลงจัดวางกล้วยหวีต่างๆให้เรียบร้อยเธอนั่งลงสายตามองตามผู้คนที่ผ่านไปมาหวังว่าจะมีคนซื้อเร็วๆเพื่อให้เธอมีเงินพอสำหรับวันนี้แต่ดูเหมือนวันนี้จะไม่ใช่วันที่ราบรื่นผู้คนเดินผ่านไปมาแต่ไม่มีใครหยุดดูตลอดทั้งเช้าทูเทียนยังขายกล้วยไม่ได้สักหวีเธอนั่งเงียบๆที่มุมตลาดสายตาเลื่อนลอยมองไปยังฝูงชนที่คึกคักกินไปพร้อมกับบอกตัวเองว่าแค่พยายามอีกนิดโชคดีคงยิ้มให้เธอความหิวเริ่มรบกวนท้องตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้เธอยังไม่ได้กินอะไรแต่ถ้าขายกล้วยไม่ได้
เธอก็ไม่มีเงินซื้ออะไรกินเธอกัดริมฝีปากมองไปที่ร้านข้างๆร้านขายของชำเล็กๆที่มีขนมปังและข้าวเหนียววางเรียงอย่างเรียบร้อยลังเลอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายเธอหยิบเงินเพียงน้อยนิดในกระเป๋าออกมาซื้อขนมปังชิ้นเล็กถึงต้องประหยัดแต่เธอรู้ว่าเธอต้องกินเพื่อมีแรงทำงานต่อเธอถือขนมปังนั่งลงเงียบๆกัดทีละคำเล็กๆสายตายังคงมองกล้วยที่ยังวางอยู่ตรงหน้าอย่างครบถ้วนวันนี้ตวนมีแผนสำคัญแจกของขวัญให้เด็กยากจนในหมู่บ้านบนที่สูงแห่งหนึ่งระหว่างขับรถสายตาของเขาเหลือบไปที่กระจกมองหลังบังเอิญเห็นทูเทียนนั่งขายกล้วยข้างทางสายตาเต็มไปด้วยความเศร้าความคิดหนึ่งผุดขึ้นในหัวเขาจอดรถเปิดประตูลงมาเดินตรงไปหาเธอวันนี้คุณว่างไหมตวนถามเสียงทุ้มนุ่มทูเทียนเงยหน้าขึ้นรู้สึกแปลกใจกับคำถามของเขาฉันไม่มีอะไรพิเศษค่ะตวนพยักหน้าสายตาแน่วแน่งั้นตามผมมาผมกำลังไปหมู่บ้านหนึ่งเพื่อแจกของขวัญให้เด็กยากจนถ้าคุณว่างไปกับเราด้วยทูเทียนลังเลชั่วครู่ที่ผ่านมาเธอไม่ค่อยได้เข้าร่วมเรื่องแบบนี้แต่เมื่อเห็นสายตาจริงใจของทวันเธอรู้สึกปฏิเสธยากสุดท้ายเธอพยักหน้าได้ค่ะฉันไปตวันยิ้มเปิดประตูรถให้เธอขึ้นไปในขณะนั้นเลขาห่วงที่นั่งอยู่ในรถอยู่แล้วหันมามองทูเทียนด้วยสายตาไม่พอใจแต่ยังฝืนยิ้มแบบผิวเผินรถพุ่งไปบนถนนลูกลังผ่านทุ่งนาเขียวขจีมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านยากจนเมื่อถึงที่เด็กๆตัวมอมแมมแต่ดวงตาใสซื่อวิ่งกรูออกมาล้อมรอบรถพวกเขาร้องด้วยความตื่นเต้นเมื่อเห็นถุงของขวัญใหญ่ๆที่ทวันและทีมช่างนำมาทูเทียนยืนมองภาพนั้นหัวใจรู้สึกอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูกมันนานมากแล้วที่เธอได้สัมผัสความไร้เดียงสาและความสดใสแบบนี้เธอรีบช่วยตวนและทีมช่างแจกของขวัญให้เด็กๆส่วนหวงยืนอยู่มุมหนึ่งมองด้วยสีหน้าไม่ค่อยยินดีเด็กหญิงคนหนึ่งดึงมือทูเทียนดวงตาเป็นประกายถามพี่คะพี่มาที่นี่บ่อยไหมโตเทียนชะงักแล้วสายหน้าอย่างอ่อนโยนนี่เป็นครั้งแรกที่พี่มาค่ะเด็กหญิงยิ้มกว้างกอดตุ๊กตาที่เพิ่งได้รับจากมือเธอแน่นแล้ววิ่งไปโชว์เพื่อนๆอย่างร่าเริงตวนยืนอยู่ใกล้ๆแอบมองเธอเงียบๆเขาสังเกตว่าเมื่ออยู่กับเด็กๆรอยยิ้มของทูเทียนดูเบาสบายขึ้นไม่มีแววหม่นหมองอย่างที่เคยเห็นเมื่อการแจกของขวัญเสร็จสิ้นตวนหันมามองเธอถามด้วยน้ำเสียงทุ้มคุณรู้สึกยังไงทูเทียนยิ้มเป็นครั้งแรกในรอบนานที่เธอรู้สึกหัวใจเบาขึ้นฉันไม่คิดว่าสิ่งเล็กๆแค่นี้จะนำความสุขมาได้มากขนาดนี้ตวนพยักหน้าบางครั้งการช่วยคนอื่นก็เป็นวิธีเยียวยาตัวเองอย่างหนึ่งทูเทียนมองเขาสายตาเต็มไปด้วยความครุ่นคิดบางทีเขาอาจพูดถูกChỉ là một cái bóng nhạt nhòa thật sự quá đỗi đau lòng. Mẹ chồng cô không ngần ngại buông những lời cay nghiệt, như thể chỉ chờ cơ hội này để trút hết mọi kinh thường lên đầu cô. Cái nhà này cần có cháu đích tôn, chứ không phải một con đàn bà vô dụng. Từng lời từng chữ như nhát dao cứa sâu vào trái tim Tử Tiên. Đôi mắt cô đỏ hoe, bàn tay nắm chặt vạt áo cũ, cố gắng kìm nén để không bật khóc trước mặt những kẻ chẳng chút thương xót cô. Chiến, người từng đầu ấp tay gối với cô, người từng hứa hẹn bao điều, giờ đây lại lạnh lùng đứng nhìn, không một chút do dự. Cô đã không còn là gì trong ánh mắt của anh ta. Nỗi đau không chỉ dừng lại ở những lời miệt thị khi mẹ chồng lớn tiếng đuổi cô ra khỏi nhà. Tử Tiên gần như quỵ xuống. Cô không biết mình đã làm gì sai, ngoài việc sinh ra trong một số phận bất hạnh. Ngày cô về nhà